ให้ชิมเฉยๆกินจริงเลยเหรอได้นี่ถ้าเกิดสมมติว่าน้ำมันเยอะใช่ไหมเรากินเนื้อหมูเหลือน้อยกินเยอะแล้วเราเหลือสมุนไพรมันผัดก็ผัดได้หน่อยนึงแต่ว่าชอบกินกับข้าวต้มมากกว่าแล้วหอมจริงๆสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้โอ้โหมื้อเย็นเตรียมมื้อเย็นครับผมที่เห็นอยู่นี่คืออะไรรู้ไหมหมูสามชั้นนี่เวลาใช้เป็นเบคอนต้องระวังนิดนึงนะครับบางทีเบคอนไม่ใช่เนื้อหมูสามชั้นสไลด์จริงๆนะมีฉีดสีด้วยนะฮะล่าสุดนี้ไปซื้อมาใช้ปรากฏว่าติดกันหนึบเลยครับไม่เอาอีกแล้วครับซื้อเป็นแบบหาเขาเรียกอะไรเนื้อสัตว์ที่คุณจะทานอย่าทานเป็นแบบแปรรูปเราไปเอาแบบดั้งเดิมมาดีกว่านี่ชัดเจนมาก3ชั้นของแท้วันนี้เมนูที่จะจัดสรรนะครับไปเห็นมาในคลิปที่เขาแบบเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วไปเห็นเนี่ยนะครับมันมีหมู3ชั้นผัดเราก็จะลองดูว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เตรียมตัวกันก่อนเลยนะฮะไปเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับโดยการเตรียมหมู3ชั้นก่อนนะครับนี่เอาแบบส่วนหนังเราจะเอาไหมถ้าส่วนหนังไม่เอานะครับเราเอาส่วนหนังออกตัดก่อนพอเอาหนังออกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็หั่นให้มันพอดีคำครับอย่าหนาเกินไปนะครับเอาแค่แบบว่าสักประมาณความกว้างประมาณสักเซนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหนาเป็นนิ้วนี่มันข้างในมันจะไม่ถูกนะครับ โอเคประมาณนี้เอาไว้ก่อนต่อมานะครับเราก็จะเตรียมตะไคร้นะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับตะไคร้เราก็จะเอาไปล้างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอามาหั่นฝอยนะครับโอเคประมาณนี้ตะไคร้หั่นฝอยเรียบร้อยครับไปใบมะกรูดนะครับล้างให้เรียบร้อยใบมะกรูดเราก็ตัดเลยฮะใหญ่สักหน่อยนะฮะนิดหน่อยครับแล้วก็พริกจินดาสีแดงล้างแล้วเรียบร้อยเตรียมผักเรียบร้อยพริกจินดาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปทำตัวน้ำซอสกันนะครับเฮ้ยอยากรู้แล้วที่ว่าทำยังไม่เสร็จนี่แต่เตรียมน้ำซอสก่อนเลยน้ำซอสที่เราจะเตรียมนะครับใช้น้ำปลาร้าน้องพรนะครับผม1 ช้อนโต๊ะ2 ช้อนโต๊ะเลย เดี๋ยวเราก็ใช้น้ำตาลนะครับประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะครับต่อไปก็เป็นน้ำมันหอยนะครับซีอิ๊วขาวครับทุกอย่างคือ1 ช้อนโต๊ะหมดเลยโอเคคนให้เข้ากันครับเอา
เออ ไปขั้นตอนคุกกิ้งมาแล้วไป เริ่มต้นนะครับเราจะเอาหมูลงไปทอดเอาน้ำมันมันก่อนนะเนี่ยไฟอ่อนๆนะครับต้องรีบร้อนนะครับเอาน้ำลงไปสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับนี่เราก็ผัดเข้าไปเรื่อยๆครับผัดจนกระทั่งน้ำมันแห้งน้ำแห้งแล้วแต่เราก็จะนี่เห็นไหมกริวมันต่อไปนะครับจนกว่ามันจะออกสีน้ำตาลเลยทีเดียวแต่เราต้องคอยหมั่นคนนะไม่งั้นมันจะไหม้นะครับตัวมันหมูเริ่มออกแล้วนะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับคั่วเขาเรียกว่าคั่วไปเรื่อยๆเริ่มมีน้ำมันหมูออกมาแล้วเห็นไหมครับเป็นน้ำเนี่ยน้ำมันหมูเราจะคั่วจนกระทั่งหมูสามชั้นก็วุ้บกรอบๆหน่อยนะเริ่มแล้วครับเอาละเดี๋ยวเราจะเอาเจ้ากากหมูเนี่ยนะครับใส่กระชอนตากไว้ให้แห้งก่อนนะเอาซอสที่เราปรุงไว้นะครับเอาซอสที่เราปรุงไว้นะครับเอามาผัดเอาผักนะครับตะไคร้นะครับใบมะกรูดนะครับลงไปผัดเลยถ้าใครอยากจะใส่ผงนัวนะครับขอแนะนำเป็นใช้เป็นอันนี้ดีกว่านะครับใช้สโคก3 เกลือนะปรุงแทนหลบผงนัวได้ด้วยนะครับนิดหน่อยนะครับประมาณ1 ช้อนชาเนาะแทนผงนัวนะครับเราดูจากอะไรดีที่เราคิดว่ามันน่าจะใช้ได้แล้วนะครับข้อสำคัญคืออย่าใช้ไฟแรงนะครับมันจะไหม้เนาะเราค่อยๆไปนะครับดูจากใบมะกรูดแล้วกันนะครับว่ามันเริ่มมีอาการดูเหมือนจะกรอบๆนิดนึงมีงอหน่อยๆเอาหมูลงไปผัดให้เข้ากันพริกจินดาลงไปเปิบผัดให้เข้ากันเลยครับโอเคแล้วเท่านี้เป็นอันใช้ได้ค่อยๆชิมจะอร่อยไหมเนาะห้ามโกหกนะย่อยอ่ะจริงเหรอจริงเหรอหอมสมุนไพรด้วย หอมมะกรูดแล้วก็มันแบบอร่อยอ่ะมันมากเลยครับใช่มันเป็นมันหมูไงไหนขอชิมด้วยเฮ้ยกินดีว่ะประสบความสำเร็จหน่อยว่าเห็นไหมหนมทำอร่อยมากเลยครับอีก1 มื้อแล้วนะครับที่ถูกปากสำหรับคนที่ชอบทานข้าวต้มนะเหมาะมากเลยแล้วก็ส่วนที่มันเป็นน้ำมันเนี่ยสมมุติว่าเราทานจนพอใจแล้วนะครับก็ไม่ต้องทิ้งนะเอาไปผัดข้าวผัดได้อีกน้ำมันหมูนะฮะเราจะได้รับข้อมูลใหม่กันมากขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับว่าน้ำมันหมูนั้นไม่ใช่อันตรายนะครับแล้วก็ดีมากๆซะด้วยซ้ำเดี๋ยวเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ใส่ไว้ในใต้คลิปนะครับลองเข้าไปอ่านดูเพื่อความรู้นิดๆหน่อยๆของเราแต่ว่าหลายๆคนที่กลัวมันหมูนะครับ
บางทีแล้วคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าร่างกายเราได้ไขมันที่ดีเนี่ยครับมันจะไปดึงไขมันที่เลวออกไปด้วยนะฮะไปสลายไขมันที่มันเร็วๆออกไปพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็ฟังดูงงไปอ่านดูดีกว่าแล้วก็มีลิงก์สำหรับสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมเนาะได้เมนูที่สุดยอดอีกหนึ่งเมนูแล้วล่ะท้าให้ลองนะทำที่บ้านนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับหมดถ้วยพอดี บอกให้ชิมกินจริงเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับการให้เข้าใจ